สวัสดีค่ะนี่เราก็จะมารีวิวของไม่เก็บไปอุ๊ยไม่ทุกอย่างเก็บฟองน้ำอุ้ยฟองน้ำอันนี้เบ็ดตอนแรกมันมีตะตอนแรกมันมีตะไคร่แบบบางไว้ใช่ไหมอันนี้ไม่มีละก็เลยกลายเป็นกล่องเก็บสกุชชี่ใช่เลยนี่เห็นไหมนี่ก็เราเอาออกไปก่อนนี่ก็ออกไปนี่มันเป็นตอนแรกมันเป็นสกุชชี่เราเก็บข้างในออกนี่แพนด้าบันไม่แลบลิ้นนะแพนด้าบันใส่โบสีชมพูเลอะมากสโลว์จริงๆไม่เชื่อมาดูนะโอ้สโลว์มากอันนี้เล็กมากก็สโลว์อยู่แล้วก็สั่นอันนี้ไม่สโลว์แทนหัวขาด้วยนี่จะมีอันนี้ก็มีตรงนี้อันนี้ก็มีตำหนิอันนี้มันจะมีไม่สโลว์เลยมันไม่ชอบมันไม่ใช่ตุ๊กตานะอย่านี่ตัวนั้นกินเมลอนเปล่าไม่รู้แล้วกินอะไรมีตำหนิมีมากนี่ให้เยอะก็เป็นไอติมหัวค่ะนี่เป็นหูของไอตัวเนี้ยแล้วก็เป็นอะไรวะไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะอ๋อเป็นขนมปังเท่ากันแล้วมีไส้หลายด้วยแต่บีไม่มีไส้ออกมาแล้วนะก็สุนัขไม่มีนี่หรือเปล่ามีกินไม่หอมมากแต่หอมนะชอบนี่อันนี้สโลเวอร์อันนี้สโลกว่าเยอะของเราที่เรามีอันนี้สโลสุดเดี๋ยวดูนะอุ้ยเท่านั้นนี่เราก็จะทำไปแล้วก็รีวิวไปนี่มีตรงนี้สโลไม่สโลแบบไม่สโลค่ะทิ้งไปเลยค่ะเหลืออีก4 อันที่ต้องรีวิวนี่ค่ะหน้าวันตรงนี้เราคือแบบค่ะเนื้อขยับมันมากอันนี้คาโกยากิเยอะมากก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะบายบาย